คนนี้ไปเรื่อยเลยแล้วก็เดินระวังแล้วเกินก็เกาะกลุ่มไว้เดี๋ยวกูหลงกันแต่หาไม่เจอแต่งตัวเสื้อผ้ายิ่งจืดกูจำหัวมึงได้ ทำไมหัวกูจำง่ายขนาดนั้นเลยเหรอทรงออฟโรดเนี่ยไปกัดมายังไม่ได้ลงสีเลยกัดเหลืองแล้วแล้วไอ้ขอดนะระวังก็ระวังกระเป๋าตังค์ดีๆนะขอทานกรุงเทพว่าแต่งตัวแบบนี้กันนักร้องดังมาครั้งอดีตเขาคือใครเขาคือคู่แข่งกับสายันสัญญาและก็คือพบกับสาคูไส้หมูเขาทั้งพูดท้องกูร้องเลยเนี่ยจะไม่กินอะไรมาเลยเพลงที่เกาไก่จ๋านะไอคอร์ดไปไหนวะเนี่ยไอคอร์ดก็ใช่ป่ะไอพวกเราคอร์ดใครวะไม่ใช่เหรอคอร์ดใช่เอ้าใครอ่ะควย เวงควยขุนแต่งตัวอะไรอ่ะเข้ามาในกรุงแล้วคุณชื่อขุนทองแล้วกูอ่ะมึงหัวคอดเขียวกูควยคิกมึงจำชื่อป้าเขามาไงจำได้แต่งตัวอะไรบ้านนอกมึงแต่งตัวอะไรเนี่ยไม่บ้าเด็กเทพอะไรกรุงเทพเด็กเทพมาไม่เป็นไรก็ไม่รู้ว่าแต่งตัวเป็นยังไงเพิ่งเคยเข้ากรุงเทพเนาะเหรอคุณขอให้เราหล่อแล้วล่ะขอลาแป๊บไปไหนอ่ะเป็นไรมันเข้าหินดึงมันออกมามอไซค์คนเดียวเลยมาบินคนเดียวเลยหิวข้าวหาอะไรกินกันดีกว่าไหมหิวข้าวไหมนี่ไงก่อนแล้วนี่อยู่ตรงไหนเจ๊พรหอยทอดเนี่ยอันนี้ตรงไหนเนี่ยเพื่อนที่นี่อ่ะไปที่นี่เขาเรียกที่ไหนวะที่นี่เรียกที่ไหนหมอชิดถึงหมอชิดเหรอหมอชิดรถมาลงไงหมอชิดใครไม่สบายมันเป็นชื่อสถานที่นึกว่าหาหมอที่ไหนเราไม่ต้องหาหมอชิดขายหมูได้เท่าไหร่นะตังขายหมูเหรอได้มา2 ตัวก็500ตัวละ250 2 ตัว500โหได้ตั้ง500เลยค่ารถเท่าไหร่ค่ารถไปกินข้าวกันไปคนละ50ก็150 บาทค่ารถเหลือ350ไปกินข้าวกันไปไม่ได้กินอะไรไม่มีแล้วไม่มีตังค์ลูกจะไม่มีได้ไงเราก็เหลืออยู่350เหลือที่ไหนเราไม่มีแล้วไปไหนอ่ะก็ค่ารถคนเท่าไหร่คนละ50 3 คน150ที่เหลือกูให้ติ๊บกระเป๋ารถเมย์ไปแล้วไอ้ควายติ๊บรถเมย์ขนาดนั้นเลยทำไมอ่ะเยอะไปเปล่าไม่เยอะหรอกไม่ต้องให้ก็ได้มันไม่ใช่เขาจะด่าว่ามึงบ้านนอกมันจะกลับบ้านยังไงแล้วค่ารถไม่มีกลับบ้านแล้วมึงก็เดินลัดทุ่งกลับไปสิก็ไม่มีแล้วกูให้ติ๊บไปหมดแต่งตัวงี้มึงไม่เดินด้วยลูกวันนี้อากาศดีเราจะเจอนะคะนางไม่มีเลยเดี๋ยวแม่อัพเฟซกับกูไม่ได้อยากมาต่อไปต้องขี่ผ่านมาได้ยังไงคะต้องให้สอนตลอดเดี๋ยวอัพเฟซบุ๊กแป๊บนึงกูไม่คิดเลยว่าคนกรุงเทพจะแต่งตัวบ้าขับรถอย่างนี้ขับได้ยังไงคะดูนี่เดี๋ยวแม่จะขับให้ดูดูนี่เวลาขับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยซ้ายขวาหน้าหลังได้ดูไฟแดงด้วย2 คนผัวเมียแล้วจะไปไหนกันเนี่ยไปค่ะคุณลูกค้ารถคันนี้ขับแปลกไปแล้วค่ะขับดีๆนะคะไม่โทรตามแล้วยี่ห้ออะไรวะ52อย่าไปนะคะอะไรวะโอ๊ะเมย์52ค่ะใกล้จะถึงแล้วค่ะตอนนี้วนวงเวียนอยู่ค่ะใครวะน่ะอะไรวะ2 รอบค่ะ2 รอบขึ้นเมนค่ะเตือนเจ๊พอดีระวังเหล็กทิ่มน่ะหน้าใครคนไม่คุ้นว่ะน้ำค้างเปล่าอีกครั้งแต่งตัวใช่เสียงได้อีกครั้งนี่น้ำค้างเหรอพี่กรณ์โอ้โห
ไประวังรถเพื่อน ระวัง มีฝูงต่อด้วยไงน่ะฝูงต่อเหรอ ไม่ใช่หมุนต่อเสียงรถ มึงขับรถอะไรกันวะ ขับรถที่มันระวังเนี่ยคนเขาเดินผ่านไปผ่านมาหน้ามืดเลยเงาไอ้กูไอ้ยังมึงวนรถมาเลยมึงวนรถมา ใจเย็นเพื่อน เจอกู แถวนี้เขามีกล้อง ไม่ทันมองอ่ะ เฮ้ยใครจะทนไหววะ ใจเย็นไอ้ควายเฮ้ยควายอย่ามันมีกล้องวงจรปิดทำอะไรใจเย็น กูแก่สลักแล้วนะ เอาไงอ่ะ เดี๋ยวมึงไปดูเรื่องอะไรมันย ไปแดกระเบิด ไม่ชวนกูดูเลยสิ มันกินได้ ทำไมกินได้ยังไงเนาะ มันเป็นระเบิดน้อยหนา แหมอีจะบ้า เนี่ยแล้วไปเช็คเลยข้างในเหลือไหมน่ะเละหมดแล้ว เหลือ เอายังไง เฮ้ยน้ำค้างเนี่ยพี่ตามน้ำค้างไปเร็ว เอาไง เจอน้ำค้างแล้วเนี่ยเอาไงดี วิ่งตามไม่ทันหรอกตังค์กูหมดแล้ว ก็มัวแต่อย่างเงี้ยมันจะทันไหมล่ะ เอ้ยเอาไงดีวะเฮ้ยมึงไปหารถยืมมอไซค์จักรยานก็ได้ อันนี้อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไร อะไรเว้ย เอาใส่ไง รุ่นอะไรเนี่ย ฮะฮอนด้าอิง ฮอนด้าอิง อิงอะไรวะ ยิงกระสอยฟ้าอยู่เมื่อกี้เอาไปลากมาก่อน มีที่ไหนหรอ ต้องมีกุญแจ ขยับรถไป โอ้ยนี่มันต่อสายนี่ได้ไงสายตรง ไอ้กูขึ้นเฮ้ยขึ้นรถ แล้วกัน ตก เดี๋ยว ไฟ มัน ฟ้า จะ ไฟ ไม่ทัน ฟ้ามาพอปะเนี่ย อย่าห่างดิ ขึ้นแรง อะไร บอกว่า อย่าทำไมเล่า นี่จะตกเบาะแล้วเนี่ย ไอ้มึงขยับไปเพื่อนจะล่วงขยับ ไป ไป ข้างหน้าหน่อย รู้แล้วมึงก็อย่าดันสิมึงก็ขยับไปหน่อยสิเอาขยับไปหน่อยอะไร ติดแขนแล้ว ไว้หน่อยขยับ จะขับกันไม่ได้ อย่าเบียดติอึดอัดเนี่ย ค่อยๆเพื่อนเฮ้ยมึงจะทำอะไรมึงจะทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวมึงล่วงเนี่ยเอา ไอ้ขอดไอ้เหี้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยมาบ้าอะไร ไอ้ กัน กู เนี่ย เนี่ยถ้าตามไม่ติด ทำไมตามไม่ติด มึงจับหัวเทียนไม่ทำไมอ่ะ หัวเทียนแล้วนะ เออ สงสัยจะไปไม่ได้เพื่อน ทำไมอะ หมอน้ำแตกเนี่ยเต็มมือกูเลย เครื่องพังก็มั้ง ต้องรีบไปซ่อม ค่อยๆขับนะเครื่องไม่ค่อยดี เดี๋ยวทำไมรถมึงดังอย่างนั้นน่ะ รถสภาพเก่ามันก็อย่างนี้แน่ อ๋อ ให้ดังเลยนั่งหนีนั่งหนาแล้วไม่ได้ใส่ทอดสูตร ดังก็นึกได้ เพราะสูตรกวงมาใส่แล้ว มึงจะไปมึงจะไปก็ไปนะมึงอะ ตอนนี้เนี่ยมึงเลี้ยวซ้ายซ้ายนี่ซ้าย บอกกูดิ ซ้ายนะขวา ไอ้นี่เขาสะกิดกูไปด้วย หลบอีกไหมกินสโหน่เยอะกว่า
กินอะไรอยู่เนี่ยโอ้ย ใจเย็นเพื่อนลูกนะลูกนะอีกแล้วลูกนะไปเร็วไปเร็วใจเย็นมึงเป็นอะไรเนี่ยโอ้ยทางลูกลังโอ้ยทางลูกลังปวดท้องขับดีๆขับดีๆโอ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วจะถึงแล้วจะถึงแล้วไปไม่เพื่อนโอ้เอ๊ะรถอะไรดังโอ้ยเร็วไปรุ่นทางลูกลังอีกแล้วหยุดแล้วทางเรียบแล้วไม่ใส่ไม่ยั้งเลยมึงไปไหนเดี๋ยวรถล้มเดี๋ยวรถล้มจับไว้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวรถล้มเนี่ยอะไรอ่ะ ว่าทำอย่างนี้มันจังไรนะ แล้วมึงจะเอายังไงเรา ว่าเราตามไปคงไม่ทันแค่นี้นะ แล้วจะเอายังไงล่ะพ่อ เพราะว่ากลับทางเก่า ขับยางเก่าก ลับทำไมทางเก่า ถอดทางหลงลัง ไอ้กุละบงไปหม เร็ ด ว เลย ๆขึ้นรถก่อน มีทางลัดไปหาอีกทาง ไปไปทางไหนก็ไปทางทางอ่ะ รถมึงสูงเนาะช่วงเนี้ยโหลดเถอะทีหลังนะ กลับรถแล้วนะ กลับรถเลยเพื่อน ทนไม่ไหวจริง ใส่ให้เต็มไหม ๆมาบ้า ไปต่อ โอ้ยทางลูกหลักโอ้ยทิศอย่าทิ้งแม่นะ อะไรเรา อย่างนี้มันไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว ฉันว่าเราควรจะมันดูไม่ดีอ่ะมันออกถ่ายทอดสดอะไร ต้ ด้ อ ว ง ย ถ่ายทอดสดด้วย เดี๋ยวเราจะไม่ทำกันเต็มที่ ฉันว่าเราค่อยๆหยอด ค่อยๆหยอด มันจะได้ดูไม่น่าเกลียด ได้คนแก่เยอะ ทางลูกหลานค่อยๆหยอดค่อยๆหยอด ไปเรื่อยๆมึงอย่าเร่งนะ จังหวะกำลังดีใจเย็นเพื่อน ไปนั่นแหละดีแล้ว ขุดตามมา พัก อะไรอ่ะ ฉันขี้เกียจครับนะละเอาเป็นว่าฉันขอซ่อนบ้าง มึงจะซ้อนเหรอเอามึงขึ้นขึ้นไปเดี๋ยวกูประคองกันกูประคองกันแป๊บนึงเมื่อกี้อะไรน่ะ อะไรนะพ่อ ทำไมไม่ให้มันขึ้นก่อนแล้ว เอาตะปูตาแดงบินพกอันนี้มาใกล้ มึงมั่นใจเหรอเพื่อน ไป ๆโอ้ยมึงขับอะไรอ่ะ ช็อปเปอร์กูใส่ไม่ยั้งเลยนะเพื่อนเฮ้ยทางลูกลังว่ะเหี้ย อะไรอ่ะ อะไรเนี่ยคือว่าปวดแต่บนร้อน มัวแต่มาผัดกันอยู่ได้ไปนี่ไป ไอ้คนขับมันเป็นมาเนี่ย กูขับรถไม่เป็น ไป ขึ้น ไป มึงเรียกท้ายกูแล้วเดี๋ยวกูขึ้นธรรมดาพอ มาแล้วนะมา ส่วนทางด้านนั้นตอนนี้ก็เลยนั่งรถ ค่อยโทรมาตามหน่อยก็ได้ จะไปเรื่อยๆครับอันนั้นก็ซิ่งมอเตอร์ไซค์มาครับล่างน้ำค้างไปติดกับป้ายโฆษณาเลยครับ ขับรถไม่ดูให้ดีๆวะ เอาเจ๊ ป่วย ออกมาก่อน ดูซิว่าใครเป็นไรบ้าง เกิดอะไรขึ้น มึงยังไงเนี่ยหึยังไง ขับรถอะไร เขียนลูก ขับรถอะไร ลุก ลุก ไปดูนี่ ลุก ประกันก่อน กวนตีนนะขับรถกวนตีนเหรอ เป็นไงบ้าง มาคุยกู เปล่า ลุกมา ไม่เป็นไรน้อย เฮ้ย เอ้ย ไปมึงดูนี่เนี่ยตายไหมเนี่ย อันนี้คนขับรถ ถ้าตายแล้วติดคุกนะ ด
ดูดีๆดิ ฟังลมหายใจก่อนว่าอยู่หรือ เป็น ตา ไง ย บ้าง ดูดิ ถ่ายคลิปประจานลงเฟซก่อน นะเป็นไงรอด ไว้ใจได้ รอด เขาตายแล้ว ตายแล้ว มา ย้ายก่อน เอ้ยย้าย ตำรวจมาอย่ายุ่งเลย อันนี้ไหมนี่ไหม เปิดประกันก็หาไม่เจอตายแล้ว มึงไม่ยกไปแล้วรอตำรวจมาล่างมาแดกไง ตายแล้ว ยกดิเร็ว ทรมานศพ ไหวเอ้ยยังไงเนี่ย ไม่ไหวแล้วเสือกอยู่หน้าไป ติดใครเนี่ย โอ้ ตายแล้ว กูเอ ยัง งไงเนี่ยบอกแรงนี่ โอ้ยแป๊บนึงเว้งขอโทษนะ ดูแล้วจะหวั่นมากเลยไม่ร้องเลยกบแล้วเขาไม่ได้เสีย เข้าขายอนาจาร ยกไม่ขึ้นทำไมกูยกไม่ขึ้นวะไม่หนักกว่าเฮ้ยฟื้นแล้วอันนี้มึงบอกมันตายไงเว้ย มึงคงปั๊มหัวใจไว้ให้มัน มึงช่วยชีวิตคน เป็นไงบ้างพี่ เบล ครับ เหนื่อยเนี่ยนัดทนได้นะ ครับ แต่เหม็นเนี่ยกูทนไม่ได้โอ้โหข้างหลังรู้จะเล่นเรื่องนี้ก็แป๊บไปข้างหลังนิดนึง แต่คืออะไรครับ เก็บไข่มึงอะ พ่อให้มาเยอะขอโทษ ตัดกางเกงบ้างนะเบลนะ ยังมีใครเหม็นก็พี่เหรอครับ ตายแล้วตายแล้ว นี่เอาเราไปเข้าศูนย์เลยนะ แจ้งความไม่เรียบร้อยอุ้ยตายแล้วคนสมัยนี้นี่ขับรถกันไม่เป็นเลยค่ะ ขับรถแบบนี้ตายแล้วคุณคะคุณขับรถแบบนี้นี่จะตายขึ้นมาใครจะรับผิดชอบคุณทำแบบนี้ มั มัน น จากบ้านนอกครับก็เลยไม่รู้ว่า คุณ คุณใช่ไหม ใช่ ใช่ไหม เหม็นจริงๆทำไมไม่อยู่อยู่ คุณ น้ำค้างใช่น้ำค้าง คุณ ไอ้ควย คุยคอดคอดคุยคุณคุยคอดคุย ไหนไม่ยืนขอดข่วยอยู่ได้ เรียกเว้นวักมันก็ได้ มึงไม่น่ามาเลยอัปมงคล เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อ น้ำ โค ค้าง กแล้ว น้ำค้างอุตส่าห์หนีมาอยู่ที่กรุงเทพนะเขามาตามน้ำค้างมาได้ยังไงเนี่ยตายแล้วที่วันนี้น้ำค้างมาคนเดียวด้วยไม่รู้ว่าน้ำค้างต้องตอบเสียว่ายังไงเลยถ้าหากว่าเสียแล้วเขาคงจะรู้จักน้ำค้างเขาจะตอบเสียว่ายังไงดีนะที่เสียเขาไม่ได้มากับน้ำค้างด้วยถ้าหากว่าเสียเขารู้ความจริงน้ำค้างต้องตอบ สตาร์ทไอ้ไผ่นี่ทำไมกลับไว้กลัวเลยเวทีแน่มึงจะเดินเลยนั่งหนาเนี่ย ตายแล้ว อะไร เนี่ยแต่งตัวกันทุเรศทุรังตายแล้วนี่มันในกรุงเทพแต่งตัวอะไรบ้านนอกมากดูสิมึงแต่งตัวเป็นแมลงวันหัวเขียวแล้วมึงแต่งมาได้ยังไงฮะดูสิสีเขียวสีชมพูกระโปรงสีชมพูกางเกงเขียวรองเท้าส้นบ้านนอก กูเหรอ กูเนี่ย ไหนเขาไม่ยืนด่าตัวเอง เป็นคนบ้าทำตัวเอง น้ำค้างฟังพี่ก่อนนะ ที่พี่ตั้งใจมาหาน้ำค้าง เพราะว่าตอนนี้ป้าคอยเนี่ยแกไม่สบาย แกป่วยหนักเลย แล้วแกบ่นคิดถึงน้ำค้างทุกวัน ก็เลยให้พี่มาตามน้ำค้างกลับไปเยี่ยมแกหน่อย น้ำค้างกลับไปรับป้าคอยแกเข้ามาอยู่ในกรุงเทพด้ นี่ วยกันยังดี ทำไมพวกมึงมันโง่อย่างนี้ฮะแม่ไม่สบายมึงก็พาแม่ไปหาหมอสิวะมึงจะมาตามกูทำไมกูไม่ใช่หมอและที่สำคัญตอนนี้กูน้ำค้างอยู่ในกรุงเทพกูเป็นคุณนายน้ำค้างหยดเดียว น้ำค้างคนนี้เนี่ยมันเกิดมาไม่มีแม่กูเกิดมาจากกระบอกไม่ผ่านแล้วมึงจับใส่กะลาหัวไว้ด้วยนะถ้าหากว่าแม่เขาตายนะกูก็ฝากเขาผีแม่เขาด้วยแล้วกันกูอีกครั้งไม่มีแม่จำไว้ ครับ ทำไมพูดแบบนี้น้ำค้าง กลับไปเลยบอกกระจกมันนอก อะไรวะ เสียมาด้วยเสียมาด้วยตายแน่เลย เดี๋ยวก่อนน้ำค้างทำคอนโปรดฟังพี่ก่อนจะกล่าว กูไม่รู้เรื่องที่ว่าอย่างคุณ บ้าน พี่มาส่งข่าวแม่คล้อยไป
มก มุก จุดแม่มาบกกามา ถั่ว น้ำค้างทำไมใจมา ใจมา แม่เลี้ยงมึงมายังมีมึง แม่ มึงไม่ตื่นเต้นแม่เป็นตา แม่ตายพ่อตาย สติมึงอยู่ตายอุ้งตีน ตีห้า น้ำค้างและสักวันหนึ่งน้ำค้างจะรู้น้ำค้างจะได้รับผลกัน ที่น้ำค้างได้ทำเอาไว้รีบกลับบ้านไปหาแม่เถอะนะน้ำค้าง ไปกลับบ้าน นี่รอน้ำค้างนะ ไปเปลี่ยนกางเกงด้วยมึงอะไป ขอ 20ด้วยคันรถ ไม่มี มึงหวงเหรอ อย่าพา